ปเกลสวัสดีบล็อกใหม่ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีน้องสู่ฮาริเคนนะครับสามารถพยายามพร้อมรับลูเชีย3 นาทีเท่านั้นจะเบรกดวงซีไหนๆแล้วเอาอีกรอบนึงแล้วกันครับส่งท้ายผมมารับพอดีนะครับตรวจเช็คสิ่งของเรียบร้อยครับขอมือครับขอบคุณครับ